สบายดีพี่น้องสบายดีตอนแรงพี่น้องเอ้ยให้ก็ขึ้นมาจากไทยหุดหน้ามันนี่ก็ไปเอากล่องได้ไปรับของฝากเลยกันเลยที่มาเปิด สบายดีป่าลุง สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุงคุณตาคุณยายสบายดีให้มาหน่อยมารายงานตัวอันนังเนื้อหน่อยมารายงานตัว เสื้อเหลืองคือแม่เลย มาเปิดกล่องน้ำกันพี่น้องเอ้ย เป็นอย่างมองได้ไหมนี่ก็เธอได้จำไหมน้ำ จ้ะจุดจ่ายเนี่ยไปทางไหนคุณตาจุดอะไรนี่ มันสิมีหยังเนาะป้าลุง ไปหินไฟเทียนเคยบอกจิเบิง ปู่ประคามก็อยากเปิดวันนี้มาห้าสิเปิดบ่มีเข้ามาห้ามบ่เด็กลูกกันเปิดเลย อยากดูเปิดจะเปิดไม่ได้ บรรยากาศดีสุดๆเลยพี่น้องฟ้าห้องมืดอยู่ข้างล่างผมฝนจะมาแล้วเหรอ ติ้งแห้งได้โทรศัพท์สีง่ายลงนะ ตีคอยว่าคอยห้ามตีคอยได้ลูก อย่าติ้งแห้งนะ เด้ย ทำไมเธอถัดตกซื้อให้แม่เลยบ่ ปูข้างหลังเฮ้ย สบายดีพี่น้อง สิมาหรือบ่มาฝนนี่นะ มาเปิดกล่องพี่น้องเอ้ย กล่องของฝากจากข้างฝั่งไทย จากแม่ฮักข้างฝั่งไทย จากนครราชสีมาคนเก่าคนเดิมผู้ที่ส่งหมากไม้หมากส้มโอให้กินอะไรพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ส่งมาให้ตลอดเลย แต่ว่าเป็นสูตรหนึ่งเป็นส่งหมักสมโอกับหมากละมุด ละมุด ละมุดยังละมุดยัง หมากสมชื่อที่ก็หมากละมุดที่ไหนหมาก หมักสมเนาะหมักสมก็หมักละมุดแต่ว่าหมักละมุดเรียบร้อยเน่ามันถึงเกินจักมันไปข้างใส่ของตอนน่ะหล่นจนย้อมเลยนะตามบ่ได้เข้าจนแจ้งมาของมันข้าว รอบนี้ก็มาแต่ว่านหรือว่ามือซื่นเนาะ มาแต่เมื่อว่านนี่ซื้อ รอบนี้ว่าอยู่มือซื่นนี่มาน่ะตอนแรง เอาไปตอนเช้าครับ ทันมาเนาะ ก็ทันมา มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อเพิ่นสิฝากยังเฮากับบ่ฮู้เลยว่า ซื้อผ้า ฝากยังมา โอ้ยมีดนี่ก็พอดึกน้องๆให้เนื่อยไปหางมเลยคะแนน ตกน้องใช่ป่ะบอกดีโด วัดโท ได้อะไรได้เสื้อผ้าอีกแล้วเท้ายาวบ่ ยาบ โอ้โห ปัดโถมใหญ่ ของหมักฮัมบ่ บทนัดเอาออกดิ อาจจะมาอู้ ถ้าจะเอาของครอบครัวมาเป็นของหมักฮั อาจ ม จะเปิดอันไหน บอกคนดูมาข้างนอกแล้ว มีน้ำพริกอันไหนบ่จ๊ะ กินได้ปะ ยังบ่ทันได้เบิดเด้อพี่น้อง ฮะ อ่าเฮ้ย ไม่ถนัดไม่ถนัด เดี๋ยวทางนั้นเลยเบิ่งมีของภายในเนาะเอาเบิ่งเสียก่อนเนาะอันดับแรก นั่งไปจากเวงบ่ ต้องไปเบิ่ง ฝากเสื้อผ้าให้แก้วพอดีงามนะนี่ใส่ได้เพราะโอ้ยใส่บ่ได้ดอกน้องเนยเสื้อผ้าผู้ใหญ่ น้อง น้องนิดน้องเนยเขาแม่ป้าคงบ่ดาบ่นี่ ว่าอันนี้จะน่าหาม นี่ได้สั่ง ไอ้บ่ไม่ถือว่าสึง มันจะไปใช้ได้ยังไงเนี่ย นี่ ติงติงติง จะเบิ่ง ติงติงติง เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย ติงติงติง อันนี้ยังนี่ ติงติง เลยใส่ได้บ่จ๊ะ ถ้าเบิ่งดูเนี่ย ทำมันมีคน อี ทำ สัก คนจะตกพ่อจะรอ พอดีไหมน่ะบ่ เสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยส่วนหลายสิเป็นเสื้อผ้าเป็นฝากมาให้ ดู เสื้อผ้า จะมองดูอะไรดู โอ้ยแอะแอะนี่เบิ่ง สิอะ เป็นเสื้อผ้าตัวงามๆทั้งนั้นเลย ตัวนี้ล่ะตัวนั้นเป็นส้ม ส้มเบอร์เอ็มเอาใช้ได้อยุ ตัวนี้ด้วย มันใหญ่กับบ่านี่ตัวนี้ใช้ได้เลยนี่ ไอ้น่ะใช้ได้ปะ เบิ่งเบิ่งกัน ถ้าลองใส่ลองดู ไม่ใช่เลือกเบิ่งเสื้อผ้าเสื้อน้ำมือใส่ได้อยู่
สื้อผ้าเนาะนี่มีผ้าถุงน้ำบ่นี่นี่ให้พ่อแม่ได้เลยนี่ สอง อุ๊ย ผืน มันเป็นอย่างนี้เป็นส่งเป็นแบบกางเกง นี่อันนี้เป็นกางเกงกันบ่ นี่มันรูดได้นี้บ่นี่เราใส่ได้สบายเลยนี่นะมีสองตัวปันกันกับนั่นส่งที่เป็นเสื้อผ้า อุ้ยอันนี้ก็สูงเว้ย กุ๊กไก่แล้วก็กุ๊กไก่แล้วก็ มาเบิ่งคล้องอันนี้พี่น้องอันนี้ที่เป็นเสื้อผ้าเด้อสิบ่ได้ฟื้อเบิดเป็นเสื้อผ้าต้องผู้ใหญ่ผู้น้อยผู้ใหญ่จะได้ใส่ได้ก็ใส่ ทั้ง ไป เบิ่งหยัง เจอตัวใดเขาบอกอ่าน เนื้ออาหารกินแรงอีกแล้วพี่น้อง น้ำพริกแมงดา น้ำพริกปลาร้าบอง อืม อุ้ยกินยำดำนานี่นะกินยำดำนาเลย ปลาแห้ง เดี๋ยวสิลองชิมเบิ่งแมลงนี่เดี๋ยวสิลอง แบบนี้แบบกระปุกเนาะแบบกระปุกเล็กๆขายปุกละ20บ่ ไปใส่ได้ก็เอากันกัน ตัวนี้ อันน้อยจิเอาหยังอันนั้นบ่มีหยังได้ เสื้อตัว ใส่แล้วหูจักรักษาแม่นใส่ถิ่มใส่ข่วางเด้อ ที่ตัวใส่นะใส่เลยทิ่มไปตัวที่แค่หัว มาเกินมาอื่นกับเป็นนั่นน่ะแล้ว ใช้สิดุเนี่ยบอกให้เพิ่นเอาไปสักน่ะก็ปู้ว้าวปากเสียดปากแตกงอโด เอาลูก จ้า ไว้ใส่ ใครอยากไปโรงเรียน อ๋อใส่นี่แหละให้หูจักรักษาบ่แม่นใส่ถิ่มใส่ข่วางเห็นยายในหัว วิเสือจึงจะบ่จะบ่ได้จ้ะกับหอมๆนะโอ้มาเลย หอมๆเลยอันนี้สนใจตัวนี้นะพี่น้อง ที่กระลวกพักเนาะ หอม หอมเลยเนาะใครบ้านนี้หอมถึงบ้านนั่น แบบนี้เป็นแบบ ว่าบ่ได้เอามีดมาดูนะคะ ผลิตขาย ใส่ขาใส่ชิ้น หอม นี่ก็ข้าวเหนียวส่วนน้ำหน้าแมนเลยส่งมาสิดูว่าขักอะไรหอมมันประแดกมันประแดกบองนี่เล็กน้อยมากคุณยายส่งมาใหายแล้วกินกับข้าวแซ่บพี่น้องเลยยังน่ะ ถูกปะ ตัวนี้ใจสิเป็นยังอันนี้หนึ่งแพ็ค เอาปลาทูก็จะอยู่ในเพิ่งปลาทู ปลาทูปลาเค็ม ป จั ลาก ปลา เค็ ลู ม ก แล้วกันเลยปลาเค็ม อันนี้ก็ปลาแห้ง ปลาเค็มอะไร ปลาทูปลาเค็มบ่นี่คุณยายไม่เคยกินเลยบ่นี่กินกับเผาบอก ปลาแห้ง ก็เป็นพวกปลาเค็มเขากับไปล้างน้ำบ่เขาจังน้ำปี้กินกับแก้วกับหยังไง จำได้ว่าเคยกินอยู่ มันจะตก ไงเว้ยตอนนี้นะคุณยายเคยผากมาหายอยู่ ตัวนี้กับปลาพี่กินบะแมลง1 กิโลกินบ่อันนี้สิเป็นปลาหวาน หวาน ปลาหวานลองใส่มึงดูใส่ได้บ่ลองไปใส่ยูรุ่มบุเป็นเสื้อผ้าแบ่งๆกันใส่นะพี่น้องเลยฝากมาหายแต่ละเทื่อก็แบ่งกันใส่ได้อย่างไรนะชาก็ใส่พอดีเลย พอดีใส่หัวจ้าขา แต่ใส่ต้องหูจักหางเช้ามันใส่นั่งเนยสีใหญ่ไปปะจ๊ะใหญ่ไปบ่ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกของฝาก ยาชิมพู ไปล้างมือกันเด้อไปล้างมืออยู่น้องกันเด้อ ฝนจะตกฟ้ายางส่งข่าว คนสีมาแล้วก็ ให้เมฆเท่า ดา ลอยมาหาแต่ไกล เอากับต้น จะไม่ใช่กระเทยนะจะไม่ใช่กระเทยนะจ๊ะ อันนี้ฉันก็ไม่ใช่กระเทยอุ้ย เห็นยังน่าขึ้นเลยนะ หอมขนาดจะกินข้าวได้ปะนี่เขาเดี๋ยวเอามาจ้ำมึงดูสู้จ้ำปลาแดกบองนี่นะนี่สิแซ่บ
ป้าพ้นที่มาดีได้นี่นะ กะเอาจะเป็นอะไรเด้บ่ เอากล่องอันนี้ออกก่อนเอากล่องอันนี้อยู่ เอาเนี่ยกิน เอาเนี่ยกินออกบัดนี้ค้นมือได้บ่มาค้นกลับบัดนี้เพราะว่าพ้นสิมาอะไรพี่น้องเอ้ยเบิ่งข้างหลังเอาเขาแก๊สไว้วันนี้เนยค้นเขาแก๊สไว้เริ่มลงเม็ดแล้วมาห้ามเขาขึ้นเลยดูพี่น้อง เสือตัวนี้ก็งามๆนะ ด้านหลังไปกลับก่อน เจ้าว่า เอาเขาล่างไว้ลูกเอาเขาล่างไว้ป้าไปเมื่อเปิดอยู่เมื่อคนเบังอยู่เที่ยงห้าคนแหละ อะไรจังอุ้ยไปเลย ไปเอาขึ้นรถเข็นไว้ฝนตกมานี่แจบได้แล้วนี่ นะ ไป ไปใส่ยังทางนั้น มาบัดนี้ย่อขึ้นมาพอดีเอามาเปิดอยู่ทงหน้ามันจังได้บรรยากาศบัดนี้มาย่อลงมาบัดนี้พอดาวขึ้นไปก่อนแล้วเบิ่งแม่น้ำในซอยมาเติมลงเม็ดแล้วเป็นเลย อุ้ย เอาขึ้นรถเข็นไปไปกดมาเปิดอยู่ว่าเบิ่งกันคักๆอยู่เที่ยงผู้นแหละหน้าทงใกล้ๆนะเขาเจ้าดำไก่เสร็จแล้วเลยบ่อันนั้นถือเอาบัดนี้ได้แม่น้ำเข็นบัดนี้ถือใส่กันหิวคนเลยหูหิวนี่เนยสิโคเห็นบ่ตกลงน้ำนองกันเลย จังน้องคนนี้เอาเสือเปียก ป้าดพี่น้องเอ้ยวางวากะเฮาคือสีบ่โฮมกันตีเพราะว่าเพิ่งตกไปเมื่อวานนี่ตกแห้งกะแต่ว่ามันกะโฮมบ่หลายค่ะนะถามมาอีกมื้อแรกนี่โฮมแน่นอนเดี๋ยวแม่น้ำเก็บของตัวนี้ไปก่อนมาทำก็ยังบ่ขึ้นอยู่ป้าขึ้นเที่ยงลูกฝนสิตกด้วยนี่ บึ้มโอ้ยติดกำลังมันจีหายใจไม่ได้ เสื้อผ้าก็แบ่งกันใส่อะไรพี่น้องเอ้ยให้น้องดีดน้องเนยให้น้องนัชชาแบ่งกันจะได้ใส่ได้กะใส่เพราะว่าห้องเฮากับมีอยู่แล้วอย่าพึ่งดราม่าเด้อพี่น้องเด้อส่วนลายสิขั้นเป็นเสื้อผ้าอะไรยังก็ตามนะว่าเฮาเราไว้ผู้เดียวมันโมแม่นเนาะพี่น้องก็แบ่งกันแหละเสื้อผ้าน้องดีดกับเฮาก็เป็นคนเอาหายส่วนน้องเนยนั่นตัวน้อยก็ได้ใส่แต่ตัวใหญ่ก็ยังเป็นใส่บ่ได้แต่เอื้อยให้เอาใส่แบ่งกันใส่ให้ท่าแม่ใส่สวัสดีครับมืดแล้วเปิดไฟเนี่ยยุ่งหลายเลยแปะบุญๆคันๆมาเลย เปิดไฟหน่อย ขอบคุณคุณยายหลายเด้อ เสียบก่อน ขอบ จะ คุณ เปิด แม่หลายฝากมาให้กะขอให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็งลำรวยเด้อ ที่คอยซัพพอร์ตตลอด แมน ก็ให้กินตลอด แมนช่วงเพิ่นฝากมาให้ทันว่า600แล้วก็เด็กๆคนละ100ก็แม่นเพิ่นนี่แหละพี่น้องเลยฝากมาให้นั่น เปิด เสียบปลั๊กก่อนเสียบปลั๊กก่อน ปักในกันนี่นะนี่ปักในกระดาน